ค้กโรลนุ่มๆกลิ่นหอมทุเรียนแท้ๆใครได้ลองเป็นต้องตกหลุมรักสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีเมนูพิเศษสุดๆสำหรับสายทุเรียนเค้กโรลทุเรียนสูตรนี้ทั้งนุ่มหอมมันแบบไม่เลี่ยนทำง่ายจะทำขายหรือทำกินเองก็ฟินสุดๆใครที่กำลังมองหาขนมหน้าร้อนหรืออยากทำของฝากไปให้คนพิเศษอย่าพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมทุเรียนกันก่อนสูตรนี้วันนี้จะใช้ชะนีค่ะใช้ประมาณ1ลูกน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ2กิโลแนะนำให้เลือกเนื้อทุเรียนแบบที่ไม่สุกจนเกินไปแบบกรอบนอกนุ่มในยิ่งดีค่ะนำเนื้อทุเรียนน้ำตาลมะพร้าวกะทิและน้ำมันมาปั่นรวมกันค่ะจะใช้น้ำมันพืชน้ำมันคาโนราหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ปั่นส่วนผสมให้เข้ากันจนได้เนื้อเนียนจากนั้นนำไปเทใส่ภาชนะที่จะใช้ผสมต่อไปให้มาทำการแยกไข่จะใส่เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแนะนำให้เลือกใช้เป็นไข่สดใหม่เค้กจะได้ไม่คาวไข่ขาวก็จะได้ตีขึ้นง่ายใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมของไข่แดงและส่วนผสมของทุเรียนจนเข้ากันดีจากนั้นใส่เกลือลงไปเล็กน้อยตามด้วยแป้งเค้กก็จะมีแป้งเค้กและผงฟูจะใช้เป็นแป้งเค้กบัวแดงร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในชามส่วนผสมใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วเมื่อคนด้วยความเร็วจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงกันไว้ก่อนต่อไปเราก็จะมาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไปถ้าไม่มีสามารถใส่ครีมออฟทาท่าหรือน้ำส้มสายชูแทนได้จากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแบ่งใส่3ครั้งจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดเมื่อน้ำตาลทรายหมดแล้วก็ตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วจากนั้นให้ตีไข่ขาวต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศต่อไปให้ตักไข่ขาวส่วนหนึ่งมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเบามือเมื่อคนตะล่อมส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วจะนำส่วนผสมนี้เทกลับไปในชามไข่ขาวเดิมเทส่วนผสมลงไปในชามไข่ขาวเดิมจากนั้นใช้ตะกร้อมือหรือไม้พายคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีเราก็จะนำไปเทใส่ถาดถาดที่ใช้จะเป็นขนาด10คูณ10คูณ1.5 นิ้วปูด้วยกระดาษรองอบให้สูงจากขอบถาดเพื่อสะดวกในการยกเค้กออกจากถาดจากนั้นเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดและอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศก่อนนำเข้าอบทุกครั้งที่สำคัญอย่าลืมวอร์มเตาอบก่อนนำเค้กเข้าอบประมาณ 10-15 นาทีจากอบที่อุณหภูมิ170องศาใส่ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 17-18 นาทีโดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซตตัวจากนั้นก็พักให้เย็นจะนำเค้กออกมาพักให้เย็นนอกถาดหรือจะพักไว้ในถาดก็ได้เค้กที่ได้จะมีความนุ่มแล้วก็หอมทุเรียนมากพักเค้กไว้ให้เย็นจากนั้นระหว่างนี้เราจะไปตีวิปปิ้งครีมกันแจ็คใช้วิปปิ้งครีมที่ไม่มีรสหวานจึงเติมนมข้นหวานและเกลือลงไปเล็กน้อยถ้าเพื่อนๆใช้วิปปิ้งครีมที่มีรสหวานแล้วก็ไม่ต้องใส่นมข้นหวานก็ได้เปิดสปีดความเร็วกลางตีวิปปิ้งครีมจนขึ้นฟู
แนะนำอย่าตีวิปปิ้งครีมจนแข็งเกินไป อาจจะเกิดการแยกตัว เมื่อตีจนขึ้นฟูดีแล้วจะตักวิปปิ้งครีมใส่ถุงบีบไว้ เวลาที่นำไปปาดจะได้สะดวกแล้วก็ง่ายสำหรับมือใหม่ ระหว่างที่ยังไม่ใช้ก็นำไปแช่เย็นไว้ก่อน เมื่อเวลาจะใช้ก็นำออกไปตัดปลายถุง หลังจากพักเค้กไว้จนเย็นแล้วเราจะมาประกอบเค้กกัน ขั้นตอนแรกก็กลับด้านก่อน วางกระดาษที่จะม้วนทับลงไป แล้วก็กลับด้านเค้ก วันนี้เราจะม้วนแบบโชว์ผิวสวยๆหรือเพื่อนๆจะม้วนแบบไม่โชว์ผิวก็ได้แล้วแต่ความชอบเลย บีบวิปปิ้งครีมลงไปเป็นเส้นดูตามคลิปเลยนะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้พายปาดวิปปิ้งครีมให้เรียบเสมอกัน วางเนื้อทุเรียนลงไปตรงบริเวณด้านบน มากน้อยตามชอบ แต่ระวังว่าถ้าใส่มากเกินไปอาจจะปริ้นออกได้ จากนั้นทำการมดเค้กดูตามคลิปได้เลยค่ะ แจ็คพักเค้กไว้ในตู้เย็นเพื่อให้เค้กเซตตัวประมาณ 30-40 นาที จากนั้นก็นำออกมาจากตู้เย็นแล้วก็ตัดแบ่งตามขนาดที่ต้องการแจ็คตัดแบ่งออกเป็น 5 ชิ้นค่ะ เมื่อตัดแบ่งแล้วเราก็ตกแต่งได้ตามใจชอบจะใช้วิปปิ้งครีมที่เหลือบีบด้านบนแล้วก็ตกแต่งด้วยเนื้อทุเรียนด้านบนอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เค้กโรลทุเรียนของเราน่ากินขึ้นไปอีก ใครชอบเค้กทุเรียนอย่าลืมทำเมนูนี้เลยนะคะทำง่ายมากๆเนื้อเค้กนุ่มฟูเป็นเนื้อเค้กที่ไม่ใส่สารเสริมกัดไปตรงไหนก็เจอเนื้อทุเรียนทุกคำขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ